SketchUp Zero to Hero 2หลายคนนะครับที่ใช้งานโปรแกรม SketchUp นะครับแล้วต้องทำไฟล์ขนาดใหญ่โอ้โหทุกคนรู้เนาะว่ามันแบบเครื่องหน่วงมากๆนะครับช้าโหลดก็ยากนะครับบางครั้งโหลดไม่ได้ด้วยซ้ำไปบางคนนะมีไฟล์ขนาดแบบ100เมก200เมก300เมกอะครับโอ้โหมันใหญ่มากๆเลยแล้วก็บอกว่า SketchUp เนี่ยทำงานใหญ่ไม่ได้ครับวันนี้นะครับเราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับใน SketchUp Zero to Hero ภาค 2 นะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าเราจะทำงานยังไงนะครับให้ไฟล์มีขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับทำยังไงเวลาเราทำงานขนาดใหญ่แล้วไฟล์เนี่ยไม่ให้ใหญ่เกินไปคนที่มีพื้นฐานไม่แน่นนะครับผมแนะนำว่าให้กลับไปดู SketchUp Zero to Hero ภาค 1 นะครับมี88ตอนนะครับอธิบายพื้นฐานอย่างละเอียดเลยเอาพื้นฐานตรงนั้นมาเรียนคลิปนี้นะครับชุดการสอนนี้นะครับบอกกันเลยว่าชีวิตดีแน่นอนครับโอเคตัวอย่างดีกว่านะครับทุกคนดูตัวอย่างครับโอ้โหไฟล์นี้ใหญ่มากนะครับเนี่ยใหญ่จริงๆนะครับดูนะครับเรามาดูกันนะพื้นที่เนี่ยนะครับนี่เลย400เมตรนะครับแล้วก็340กว่าเมตรนะครับไฟล์ใหญ่มากนะเรามาดูกันความละเอียดของไฟล์ครับขนาดไหนครับดูดิครับเขียนละเอียดแบบนี้นะครับนี่โอ้โหนี่ special gate เนี่ยครับนิปเปิลนะบอลวาลนะนี่โอ้โหนี่ครับ3ทางนี่ครับเขียนละเอียดแบบนี้ครับเขียนแบบแล้วแบบมีกี่ตัวเนี่ยนี่ครับโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับแล้วเขียนขนาดไหนเอาแบบว่าเขียนพุกอะครับเนี่ยพุกเนี่ยครับเพจโอ้โหเขียนแบบเนี้ยนะโบนะยูแคลมดูอะไรกันยูโบนี่โบรเวอร์ดูดิครับดูความละเอียดของโมเดลครับลองกด X-ray mode ดูก็ได้เห็นไหมครับเนี่ยเขียนละเอียดแบบนี้ครับมีท่อเยอะแยะมากมายเลยให้ทายสิครับว่าไฟล์เนี้ยมีขนาดเท่าไหร่ครับไฟล์เนี้ยใหญ่แค่ไหนครับ100เมกไหมหรือ50เมกหรือ200เมกหรือเท่าไหร่ครับคำตอบดูยังไงครับดูตรงนี้ครับ Windows Model Info ผมเซฟไปดูนะครับไฟล์เซฟไฟล์ตัวนี้นะครับมีขนาดไม่ถึง8เมกนะครับไฟล์เนี้ยครับเขียนละเอียดแบบนี้ครับมีขนาดไม่ถึง8เมกนี่คือหลักการนะครับขั้นสูงนะจริงๆทุกคนทำได้นะไม่ต้องมีปลั๊กอินหรือไม่มี extension เสริมหรืออะไรเลยครับขอให้แค่เราเข้าใจเนี่ยว่าพื้นฐานเนี่ยนะครับของการเขียน SketchUp เนี่ยทำยังไงเราสามารถควบคุมขนาดไฟล์ได้จริงๆครับผมทำได้ทุกคนก็ทำได้นะครับเรามาเริ่มต้นเลยจาก Zero to Hero นะเพื่อจะนำไปสู่การใช้งานทำมาหากินได้จริงนะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการเข้าใจนะครับผมจะแบ่งออกเป็นกฎย่อยๆนะครับให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าผมอธิบายรวดเดียวเลยทุกคนจะแบบฟังแล้วเพลินไงแล้วแยกไม่ออกว่าอันนี้คือปัญหาอะไรนะครับกฎข้อที่1ครับกฎข้อที่1ครับคือทำให้เป็น Object เสมอทำให้เป็นวัตถุหรือ Object เสมอครับในโปรแกรม SketchUp นะครับ Object หรือวัตถุครับจะเป็น Group และ Component ครับ Group หรือ Component ครับไม่ใช่และกรุ๊ปหรือ component นะครับโอเคเรามาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงครับยกตัวอย่างเช่นผมจะทำแบบนี้ครับวงกลมขึ้นมาครับจากนั้น push pull ขึ้นมาแบบนี้โอเคครับแล้วผมนะก็จะ copy ออกไปครับผมยังไม่ได้ make group นะยังไม่ทำเป็น object นะครับแล้วผมก็ copy ออกไปก่อนครับ x 4นี่คือ multiple copy นะครับตามด้วย x 4ถ้าใครยังไม่รู้วิธีเข้าใจทำงานแบบนี้นะครับการทำ multiple copy นะครับหรือ copy หลายตัวพร้อมกันเนี่ยให้ไปดูใน SketchUp Zero to Hero 88ตอนภาค 1นะครับสอนละเอียดเลยนะครับจากนั้นเนี่ยทำให้เป็น3ชั้นครับโอเคครับเรียบร้อยครับผมจะเซฟนะแต่ผมจะติ๊กตรงนี้ออกไปครับ redefine thumbnail on save เพื่อให้ภาพการเซฟเนี่ยหน้าจอเนี่ยไม่มีผลต่อกันนะครับกำหนดขนาดไฟล์นะโอเคเรามาดูกันครับไฟล์เซฟ
37.98 นะครับโอ้โหผมอีกทีนะปึ๊บ37.98 ประมาณ40นะครับประมาณเนี้ย38นะประมาณนี้ตีกลมๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูใหม่เดี๋ยวคราวนี้นะครับถ้าผมแบบนี้อันดูนะ Ctrl C นะครับอันดูนะผมจะ make group ก่อนล่ะแบบว่าอันนี้ชั้น1ไงเรามาดูกันครับ make group แล้วผมก็จะ copy ไปครับเอาละผมก็จะกด save ครับไฟล์ save คำตอบคือ 19.73 ครับโอ้โหลดลงมาเยอะมากเลยครับนี่ครับทำเป็น object ครับเอาละเดี๋ยวต่อไปครับผม Ctrl C ครับแต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองทำแบบเป็นกรุ๊ปแบบนี้ก่อนไหมตัวนี้ก่อนเลย make group จากนั้นผม copy ไปครับxc จากนั้นนะครับผมจะ make group เป็นแบบนี้ครับและผมก็ยกขึ้นไปครับลองดู 19.73 ไฟล์เซฟครับ 10.5 โอ้โหลดลงอีกครับดังนั้นตรงนี้จะเห็นนะครับว่าถ้าเราทำโมเดล3มิตินะครับและอะไรที่มันมีแนวโน้มที่จะเหมือนกันนะครับหรือเวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ยแก้ไขครับมันเหมือนกันเนี่ยเราต้องทำเป็น Object ครับเข้าใจไหมครับทุกคนทำเป็น Object นะครับด้วยวิธีนี้นะครับเราจะแก้ปัญหาไฟล์ขนาดใหญ่ได้ง่ายมากๆครับทุกคนลองจินตนาการดูสิว่าแค่นี้มันยังต่างกันขนาดเกือบ2เท่า3เท่าแล้วถ้าไฟล์มันขนาดใหญ่ครับถ้าเราลืมแบบนี้ลืมการทำ Object ย่อยๆแบบนี้ครับไฟล์มันจะใหญ่แค่ไหนใช่ไหมครับทุกคนแต่นั้นเองกฎข้อที่1จำให้ดีนะครับถ้าเราทำโมเดลขึ้นมาแล้วทำเป็น Object ทำเป็น Group Component นะครับหรือ Component นะครับไว้เสมอนะแล้วบอกเลยว่าชีวิตจะดีๆแน่นอนไฟล์จะมีขนาดเล็กลงครับกฎข้อที่1นะครับเข้าใจแล้วใช่ไหมแต่กฎข้อที่2ก็สำคัญครับและกฎข้อที่1นั้นนะครับถ้าเราเข้าใจแล้วแต่ไม่เข้าใจกฎข้อที่2ครับก็จะไม่มีประโยชน์เหมือนกันครับไฟล์ก็จะใหญ่อยู่ดีครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกฎข้อที่2กันครับกฎข้อที่2นะครับผมจะตั้งชื่อว่า definition และการ scale ครับ definition และการ scale definition เนี่ยภาษาไทยเรียกว่านิยามนะครับนิยามและการ scale ครับโอเคเรามาดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างกันในเคสนี้นะครับจะได้ไหมครับว่าผมทำเป็น object ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะระเบิดออกก่อนนะเลือกทั้งหมดนะครับคลิกขวาแล้วก็ออกคำสั่ง export โอเคผมเซฟนะครับไฟล์เซฟสังเกตนะครับว่าไฟล์ตอนนี้อยู่ที่ 10.65 ครับแล้วดูให้ดีนะผมคลิกขวานะ entity info นะครับ object 1ชิ้นครับจะสังเกตเห็นนะครับว่า object นี้บอกว่า15 in model ในกรณีที่โปรแกรมนะครับ SketchUp เนี่ยมันอ่านว่า solid group เนี่ย15 in model เนี่ยหรือนะครับ15ตัวเนี่ยก็แปลว่าทุกตัวครับก็คือตัวเดียวกันหมดเพราะว่าเวลากดตัวไหนก็ตามครับมันจะบอกว่า15ครับดังนั้นเอาง่ายๆแล้วกันนะครับว่าแม้จะชิดงานเป็นกรุ๊ปครับแต่เวลาเราสร้างตัวหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วเรา copy ไปเรื่อยๆครับโปรแกรม SketchUp ยังถือว่าตัวนั้นนะครับหรือตัวใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาจะเหมือนกับตัวแรกครับและมันจะนับได้15ตัวครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับถ้าเราทำแบบนี้ครับสมมุติว่าผมจะต้องมีการเข้าไปแก้ไขข้างในครับโดยการดับเบิลคลิกเข้าไปครับแล้วก็พุทพูครับโอเคผมก็จะเข้าไปข้างในครับแล้วก็ดับเบิลคลิกครับแบบนี้ครับเหมือนเราเข้าไปแก้ไขครับโอเคครับและตอนนี้นะครับผมเข้าไปแก้ไขมันยาวขึ้นครับโดยหลักการแล้วนะครับทุกคนจำให้ดีนะครับอันนี้ผมให้ท่องจำเลยแล้วกันนะชิ้นงานใดก็ตามนะครับถ้ามีรูปทรงเดิมนะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยขนาดไฟล์ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับดังนั้นเองเนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะว่าขนาดไฟล์เนี่ยมันมีผลนะครับอย่างเช่นถ้าเรามีทรงกระบอกอยู่แล้วเรายืดขึ้นมาแบบนี้ครับขนาดไฟล์ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะแต่ตอนนี้ผมมีการแก้ไขครับผลคืออะไรครับดูนะผลก็คือว่าไอ้ตัว solid group เนี่ยมันบอกว่า1 in model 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 แล้วก็1เห็นไหมครับซึ่งข้างล่างเนี้ยมันเหลือ10ครับก็แปลว่าไอ้ชิ้นนี้เนี่ยมันกลายเป็นตัวใหม่แล้วครับ SketchUp มองว่าเป็นตัวใหม่ครับ
ถ้ามองเป็นตัวใหม่ครับผลคืออะไรครับถ้าเราเซฟถูกไหมคาดการณ์ว่าไฟล์ต้องใหญ่ขึ้นถูกไหมครับไฟล์แล้วก็เซฟครับเห็นไหมครับขึ้นมาแล้วเกือบ2เท่าครับนั่นแหละครับแม้ชิ้นงานเป็นอ็อบเจกต์ครับโดยเฉพาะกรุ๊ปนะครับถ้าเราแก้แบบนี้ครับตายกันพอดีครับเพราะว่ามันจะถือว่าเป็นตัวใหม่ครับเอาใหม่ครับundoครับโอเคครับตอนนี้นะครับเราจะเห็นนะครับว่าผมกลับมาที่เดิมครับผมundoให้ได้นะเพราะว่ามันจะต้องนับได้ทั้งหมด15ตัวครับโอเคตอนนี้เราทำใหม่นะทั้งหมดคือ15ตัวผมขอเรียกว่ามันมีนะครับข้อกำหนดคืออย่างเงี้ยเอาง่ายคือมันเหมือนคอมโพเนนต์นะครับแต่กรุ๊ปเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นนิยามนะแต่ลึกๆแล้วเนี่ยแต่ละอ็อบเจกต์นะครับที่มันมีอยู่นะครับมันก็จะมีลักษณะเป็น ID ของตัวเองนะครับซึ่งตอนเนี้ยทั้งหมดมันเหมือนกันนะครับมันเหมือนกันอยู่เอาละแต่คราวนี้ผมจะไม่เข้าไปแก้ไขข้างในครับผมจะไม่แก้ข้างในนะครับแต่คราวนี้ผมจะเลือกทั้งหมดครับแล้วผมจะออกคำสั่ง scale แทนครับ s scale แล้วดึงขึ้นโอเคนะครับคราวนี้ผมจะลองเซฟครับมันต้องเหมือนกันถูกไหมโดยหลักการนะนี่ดึงขึ้น1 2 3 21.3เหลือเท่าไหร่ครับปั๊บเหลือ 10.6 ครับดังนั้นเองไม่ว่าผมจะสเกลกี่ครั้งก็ตามนะครับไฟล์เซฟเห็นไหมครับว่าไฟล์จะมีขนาดไม่ได้ใหญ่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เลยครับดังนั้นเองในกรณีที่เราจำเป็นต้องทำงานกับกรุ๊ปครับแล้วชิ้นงานนั้นมีแนวโน้มว่าจะเหมือนกันนะครับอย่าเข้าไป edit ด้านในครับให้เราทำการสเกลถ้าจำเป็นนะครับหรือถ้าเราเลือกได้ต้องสเกลครับไม่เช่นนั้นไฟล์จะใหญ่มากๆเลยครับแต่นั่นเองจำให้ดีนะครับกรุ๊ปถ้าเรามีโอกาสนะครับในการทำงานเนี่ยต้อง make group ไว้นะตามกฎข้อที่1นะครับและอย่าลืมถ้ามันมีการแก้ไขเราก็ไม่ควรที่จะเข้าไป edit ทีละตัวครับเพราะมันจะทำให้นิยามหรือความแตกต่างของมันเพิ่มขึ้นนะครับอันเนี้ยอันตรายมากๆครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองดู component ครับเดี๋ยวผมundoนิดนึงคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองทำเป็น component ครับกรุ๊ปตัวนี้นะครับคลิกขวาครับ make component แล้วก็ create นะครับผมไม่เปลี่ยนชื่อนะ create สังเกตนะครับว่ามันมีนิยามเห็นไหมครับทุกคนนี่แหละที่สิ่งที่มันซ่อนอยู่ที่กรุ๊ปมันไม่มีครับถ้าเราทำเป็น component ปุ๊บมันจะมีนิยามซึ่งนิยามอะไรเป็นแบบนี้ครับง่ายๆนะก็คือว่าอะไรที่มีนิยามเดียวกันมันจะเหมือนกันตลอดครับโอเค x 4และคราวนี้ครับผมก็จะเหมือนกันครับ x 2เอาละครับผมเซฟครับไฟล์มันก็ใกล้เคียงกันถูกไหม10.73ครับเอาละคราวนี้ผมจะดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับดับเบิลคลิกไปข้างในครับคลิกข้างในครับคลิกข้างในครับคลิกข้างในครับเอาละตอนนี้มันมีกี่ตัวละอุ้ยตายละมันก็ต้องลดลงมาถูกไหมครับ15ตัวก็ต้องเหลือ10ถูกไหมคลิกขวาครับ Entity Info ไม่ใช่ครับมันมี15ตัวครับเพราะว่าโปรแกรม SketchUp ถือว่ามันมีนิยามเดียวกันครับเมื่อมันมีนิยามเดียวกันมันจะเหมือนกันครับไฟล์จะไม่ใหญ่ครับดังนั้นเองถ้าผมเข้าไปข้างในถูกไหมครับแล้วผมพูดพูครับปัญหามันจะตามมาอีกว่าผมเนี่ยจะต้องนะครับนะมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าทุกตัวเหมือนกันเวลาพูดพูมันก็จะไม่ได้ถูกไหมครับดังนั้นเองเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้ครับเราก็ทำเหมือนกรุ๊ปครับก็คือเราก็เลือกทั้งหมดแบบนี้นะแล้วออกคำสั่งนะครับดูนะคลิกขวาครับออกคำสั่ง make unique ก็คือเพื่อจะให้นิยามของมันมันแตกต่างกับตัวอื่นนะครับเหมือนทำเหมือนกรุ๊ปครับถ้าคนพอนึกตามเนาะก็คือขอให้เป็นตัวใหม่นะเพื่อแก้ไขแล้วมันก็จะไม่ทำให้ตัวอื่นมีปัญหาด้วยโอเค make unique และคราวนี้นะครับเห็นไหมข้างล่างเนี่ยก็จะมี10ตัวใครที่ไม่เข้าใจกรุ๊ปคอมโพเนนต์ไปดูสิครับ Zero to Hero นะสิครับ Zero to Hero 88ตอนของผมนะครับพักหนึ่งนะสอนละเอียดนะครับโอเคด้านล่างมีเท่าไหร่มี10ด้านบนมีเท่าไหร่ครับมี5ครับแล้วตอนนี้ผมดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับผมก็จะพูดพูได้แล้วตอนนี้ต้องดูซิว่าไฟล์มันขนาดใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ครับไฟล์เซฟ13เองครับทุกคนโอ้โหน้อยลงมากเลยถูกไหมครับผมจะเอาตัวนี้ครับ make unique และผมก็แก้ไขครับ
อ่ะไฟล์เซฟครับ15เองครับทุกคนครับเอาละแต่ลองดูกว่านี้ครับ ถ้าผมทำแบบนี้ล่ะโอเคผมย้อนกลับมานะ15ตัวนะครับโอเคตอนนี้ผมมี Object ที่เป็น Component 15ตัวครับแต่คราวนี้ผมเซฟครับแล้วผมเข้าไป edit มันครับยังไงก็ได้ครับไม่เป็นไรครับแต่ผมอยากจะสเกลครับข้างนอกเอาปั๊บนี่ครับสเกลเหมือนกันโอ้โหครับชีวิตดีๆครับ 10.73 ครับไฟล์เซฟ10.76 เองครับเห็นไหมครับทุกคนถ้าเราเข้าใจหลักการตรงนี้ครับการเข้าใจ definition นิยามนะครับของกรุ๊ปและ component นะครับรวมถึงเราเข้าใจการสเกลนะครับบอกได้เลยว่าการควบคุมขนาดไฟล์นั้นทำได้ง่ายมากๆนะครับไม่ได้ทำให้ไฟล์ใหญ่เลยแต่นั่นเองข้อที่1นะครับจำให้ดีนะครับนะต้องทำเป็น object นะครับให้ดีนะครับเป็น group of component ครับแต่มันยังไม่พอนะจะต้องเข้าใจข้อที่2ด้วยก็คือเข้าใจกฎของนิยามครับความแตกต่างระหว่าง group และ component นะครับรวมถึงการสเกลครับต่อไปนะครับข้อที่3ครับนะโอ้โหแบบข้อที่1ข้อ2ถือว่าเข้าใจง่ายแล้วเนาะนะครับเราไปดูข้อที่3ครับข้อที่3เนี่ยก็สำคัญนะครับกฎข้อที่3นี้นะครับผมคิดว่าสำคัญที่สุดนะครับเป็นหัวใจเลยครับกฎข้อที่3นี้นะครับผมเรียกว่าสร้างโมเดลให้มีความละเอียดตรงความต้องการครับสร้างโมเดลให้มีความละเอียดตรงความต้องการครับความละเอียดตรงนี้ของผมก็เรียกว่าเป็นดีเทลครับเป็นดีเทลซึ่งโอเคเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันดีกว่านะว่าคำว่าดีเทลของผมคืออะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมอยากสร้างลูกบอลครับลูกบอลนะครับเอาละผมก็เริ่มต้นจากการกดนะครับ C ครับ circle แล้วสังเกตนะครับว่าไอ้ล่างขวาเนี่ยจะมีจำนวนขอบของวงกลมครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่าวงกลมในโปรแกรม SketchUp ไม่มีจริงไปดูใน SketchUp Zero to Hero 88 ตอนนะครับภาคหนึ่งนะวงกลมเนี่ยก็คือ by default ค่าทั้งต้นเลยก็คือรูปทรง24นะ24เหลี่ยมนะครับนะโอ้โหนะไม่มีวงกลมจริงๆนะครับโอเคกดจึ๊บวงกลมครับจากนั้นกดล็อกแกนนะครับซ้ายเขียวไส้ตัวนะครับขวาแดงบนน้ำเงินอันนี้สอนแล้วล็อกแกนนะครับใน Hero to Hero ภาคหนึ่งนะครับซ้ายเขียวขวาแดงบนน้ำเงินเขียวจากนั้นกด follow me ครับอันนี้การ follow me นะกดที่เฟซตัวนี้ก่อนนะนั่นแนวนอนนะครับกด follow me แล้วกดตรงนี้ปุ๊บเราก็จะได้วงกลมขึ้นมาครับกด eraser ลบตัวนี้ทิ้งไปครับนี่คือการสร้างรูปบอลนะด้วยคำสั่ง follow me บนโปรแกรม SketchUp นะครับโอเคเรากดเซฟครับไฟล์เซฟ29.52 ครับโอ้โหไฟล์ลูกบอลนะครับ 29.52 เอาละเดี๋ยวลองดูใหม่ครับผมลบทิ้งครับผมเซฟอีกครั้งหนึ่งครับไฟล์เซฟเหลือ12นะครับคราวนี้ผมกด C circle อีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ผมจะลดขอบลงครับไซส์ผมไม่เอา24ผมขอ12ครับ12 enter ทำเหมือนเดิมเลยครับ C circle follow me โอเคแล้วคราวนี้ผมเซฟครับไฟล์เซฟครับจาก12กลายเป็น16เองครับและนี่แหละครับคือการลดจำนวนขอบลงครับเอาละเดี๋ยวผมทำ24ครั้งหนึ่ง compare ให้ดูครับเทียบไปดูครับผมพิมพ์24ขอบนะ24 enter นะครับแล้วผมก็ทำขนาดใกล้เคียงกันนะประมาณนี้ follow me นะครับผมเอาให้ใกล้เคียงกันดีกว่าล็อกแกนนะครับประมาณนี้แล้วกันโอเคกดที่เฟซทางเดินก่อนนะผ่านนะครับแล้วก็ follow me ตรงนี้จิ๊บเรียบร้อยโอเคจะสังเกตเห็นนะครับว่าลูกบอล2ตัวนี้ถ้าเราดูแบบนี้ครับใกล้ๆเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะไอ้ตัวเนี้ยมันจะดูโค้งกว่าเนียนกว่าตัวเนี้ยไม่ค่อยโค้งเลยแต่ถ้าเราดูไกลครับเห็นไหมครับถ้าดูไกลแล้วเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันนะดังนั้นเองเนี่ยกฎข้อที่3เนี่ยมันอยู่ที่เรียกว่าเราทำงานใหญ่ใช่ไหมนั้นเมื่อทำงานใหญ่ปุ๊บเนี่ยการมองอะไรที่มันเล็ก
เราก็ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ไม่งั้นมันไฟล์ก็จะใหญ่ถูกไหมครับทุกคนแต่นั้นเองเนี่ยดีเทลตรงนี้สำคัญมากหลับตานึกดิครับทุกคนหลับตานึกถึงเอาไอ้เนี่ยลูกกลมๆเนี่ยมันคือเหล็กอันหนึ่งนะที่อยู่บนราวกระตกแล้วกันเป็นลูกเนี้ยเนี่ยมีทุกเสาเลยนะคือมีเสาอยู่นะแล้วมีลูกบอลเนี่ยวางอยู่นะครับกลมๆแบบเนี้ยแล้วมีทุกเสาเลยแล้วอยู่ในคอนโด100 ชั้นน่ะคุณคิดว่ายังไงใครจะมาซูมดูไอ้ลูกบอลนี้ถูกไหมครับเขียนให้มันดีเทลน้อยลงสิเครื่องจะได้ทำงานไหวถามว่ามันสวยไหมถ้ามันซูมไปใกล้มันก็จริงๆมันก็โอเคนะซูมไปไกลมันก็ไม่เห็นถูกไหมครับดังนั้นตรงนี้สำคัญมากโดยเฉพาะสถาปนิกนะครับ view hidden geometry ต้องระวังให้ดีไปที่ view นะ hidden geometry นะครับเปิดดูเห็นไหมครับมันต่างกันคนละเรื่องเลยเพราะว่าไอ้จำนวนขอบตัวนี้กับเฟซตรงนี้มีผลนะครับถ้าเรามาดู statistic ตรงนี้มันคือจำนวนที่ทำให้ไฟล์มีขนาดใหญ่ครับดังนั้นเวลาเราสร้างชิ้นงานอะไรก็ตามนะครับต้องระวังมากๆนะครับเรื่องนี้นะครับผมเรียกว่าคือการประนีประนอมแล้วกันหรือการ compromise ระหว่าง performance กับความสวยงามและผมเนี่ยมักจะเลือกนะเวลาทำงานขนาดใหญ่นะครับจะเลือกเน้นไปที่ performance ไม่งั้นสวยอย่างเดียวทำงานไม่ได้ไฟล์ขนาดใหญ่มีประโยชน์อะไรถูกไหมครับโอเคหลายคนยังนึกไม่ออกนะว่ามันต่างกันขนาดไหนลองดูไหมลองดูนะครับผมทำให้ดูนะครับลบทิ้งเลยนะ view hidden geometry ครับเรามาดูกันเลยผมทำให้ดูนะวงกลมนะครับ C นะ24 ขอบนะครับโอเคจากนั้นนะผมจะลากเส้นนะครับ L ที่2นะและผมก็จะมี arc นะครับดูนะนี่ arc นี่ครับ arc นะดับเบิลคลิก A arc นะครับโอเคผมเลือกทั้งหมดนะครับแล้วผมก็จะออกคำสั่ง follow me นะ follow me โอเค1984 ครับผมเซฟครับไฟล์เซฟดูนะครับไฟล์นี้ขนาดเท่าไหร่ครับ80ครับ 80K นะครับผม make group นะครับแล้วผมก็ copy ไปครับเนี่ย x 99 อันครับผมเซฟครับ89.72 จริงๆไม่ต่างกันมากเพราะว่ามันอะไรมันเป็นกรุ๊ปถูกไหมต่อเนื่องถูกไหมครับผมเอาอันเดียวก็ได้ครับง่ายๆดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะสับสนนะนี่86นะครับลองดูถ้าผมทำใหม่ครับคราวนี้นะผมจะเปลี่ยนอาร์คของมันครับอาร์คเนี่ยจาก12นะให้กลายเป็น4เราสามารถเปลี่ยนได้เลยจาก Entity Info นะครับ Enter พื้นฐานนะครับนี่ครับ4ครับแล้ววงกลมครับผมเนี่ยจะทำให้มันเป็น8ขอบครับแล้วผมลากครับโอเคเลือกทั้งหมดนะครับแล้วกด follow me ครับแล้วผมก็จะคลิกกระดัวครับไม่ต้องคลิกกระดาษเนาะผมเซฟ22ครับ คนละเรื่องเลยเห็นไหมครับทุกคนดังนั้นเองเนี่ยไอ้เหล็กเนี่ยเหล็กเส้นเหล่านี้ครับเนี่ยถ้าผมทำงานเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็จะไม่มายถูกไหมครับอย่างเงี้ยแล้วคิดดูดิครับว่าถ้าเหล็กเส้นเหล่านี้มันเยอะมากๆในโมเดลเราครับคุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงล่ะนั่นคือผมว่าทำไมนะครับหลายคนเนี่ยคิดว่าเวลาทำเหล็กเส้นงานโครงสร้างนะหรือท่อเยอะแยะอะไรที่ผมทำนะครับผมทำแบบนี้แหละครับเราลดจำนวนขอบลงมันก็ดูไกลแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาครับเห็นไหมครับเก็ตไหมทุกคนเข้าใจไหมครับทุกคนและนี่แหละครับคือหัวใจครับดังนั้นเองเนี่ยทำไมล่ะนะครับทำไมเวลาผมทำงานนะครับมาสรุปเลยครับทุกคนครับผมรักษากฎ3ข้อนี้ไว้นะครับไฟล์ผมมีขนาดแค่ไม่ถึง8เมกนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าผมเนี่ยทำเป็นอ็อบเจกต์เสมอครับยกตัวอย่างเช่นดูนะดูข้อตัวนี้ครับท่อตัวนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยท่อตัวนี้มี39ชิ้นครับ in model ข้องอตัวนี้มีกี่ชิ้นครับ28ชิ้นเห็นไหมครับแม้แต่เหล็กครับดูนะเนี่ยครับเหล็กมีทั้งหมด18ตัวเหล็กตัวนี้ครับมีทั้งหมด197ตัวเห็นไหมครับเนี่ยเหล็กชิ้นเนี้ยเห็นไหมครับว่ามันทำให้ไฟล์มีขนาดเล็กลงมากเพราะว่ามันถือว่า180ตัวนั่นคือตัวเดียวกันครับเข้าใจไหมครับทุกคน
ด้วยวิธีเนี้ยแม้แต่พุกครับเนี่ยที่เราทำเนี่ยดูเนี่ยอย่างเงี้ยครับมันก็ตัวเดียวกันครับ296ตัวครับเพลทเห็นไหมครับทุกคน74ชิ้นครับเหล็ก104เห็นไหมครับแบบนี้ครับไฟล์มันจะมีขนาดเล็กลงมากๆเลยนะครับโอ้โหแล้วเวลาแก้ไขอะไรก็ตามนะครับข้อ1ข้อ2เนี่ยสบายมากๆนะครับนั่นเองเนี่ยไฟล์มันจะเล็กลงมหาศาลเลยนะครับนี่คือเคล็ดลับเห็นไหมครับแล้วมาดูต่อครับผมลดขนาดไฟล์ด้วย View Hidden Geometry ครับเห็นไหมครับท่อผมครับมันไม่ได้มีละเอียดเลยเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยดูปั๊มผมก็ได้ปั๊มเนี่ยเห็นไหมครับดูดิมีเส้นนิดเดียวเองครับเราเขียนให้มันมีความละเอียดต่ำนะครับเห็นไหมครับเนี่ยพวกนี้ครับถ้าเราเขียนให้มีความละเอียดต่ำเมื่อไหร่นะครับเนี่ยดูเคิร์ฟของผมนะครับเนี่ยบอลลูนเห็นไหมครับมันก็ทำให้ไฟล์ของเราเนี่ยมีขนาดเล็กลงได้ครับดังนั้นเองเนี่ยถ้าเรารักษากฎ3ข้อนี้ไว้นะผมกล้าบอกเลยว่าไฟล์ใหญ่ๆนะครับมันลดลงได้เยอะเลยครับและนี่คือบทที่1ของเรานะครับตอนที่1ของเรานะครับคือการทำยังไงให้ไฟล์นะครับในงานขนาดใหญ่เนี่ยไม่ได้มีขนาดใหญ่เกินไปหรือมีขนาดเล็กลงครับตอนนี้ทุกคนรู้นะมีกฎ3ข้อครับลองเอาไปใช้ดูครับบอกเลยว่าชีวิตดีๆแน่นอนครับ